สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเครื่องอัดฟังมือสองจากร้านโรงงานครับวันนี้นำเครื่องอัดฟังอินเตอร์ 430 นะครับมาส่งลูกค้าอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับเดี๋ยวมาชมการทดลองเครื่องกันนะครับฝากทุกท่านที่รับชมนะครับกดติดตามให้เราด้วยนะครับ
ที่ตั้งของร้านโรงงานนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นคือสังขะกมที่19บางตะขอนะครับเบอร์โทรก็ตามที่ปรากฏเลยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ